สวัสดีค่ะ Ready to explore Phuket together? Learn Thai while planning your dream beach trip. Subscribe now and travel with us. สวัสดีค่ะสมบัติ วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนดีคะ สวัสดีครับมยม ถ้าอยากเรียนบรรยากาศ ผมแนะนำให้ลองขึ้นเครื่องบินเที่ยวในประเทศไทยบ้างครับ ดีเลยค่ะ มีที่ไหนแนะนำบ้างคะ ภายในประเทศมีหลายที่น่าเที่ยวครับ ถ้าชอบทะเลก็ไปภูเก็ตหรือกระบี่ได้ แต่ถ้าชอบภูเขาอากาศเย็นๆ ผมแนะนำเชียงใหม่หรือเชียงรายครับ ถ้าจะไปภูเก็ตโดยเครื่องบินต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ อย่างแรกต้องจองตั๋วเครื่องบินก่อนครับ แล้วต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะ ภายในประเทศใช้แค่บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตก็พอครับ และอย่าลืมเช็คน้ำหนักกระเป๋า ไม่เกินที่สายการบินกำหนดนะครับ ถ้าฉันจะไปภูเก็ตควรเดินทางยังไงคะ วิธีที่สะดวกที่สุดคือเครื่องบินครับ จากกรุงเทพไปภูเก็ตใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง20นาทีได้ยินว่าภูเก็ตสวยมาก จริงไหมคะ แล้วควรไปที่ไหนก่อนดี ภูเก็ตมีชายหาดสวยหลายแห่งครับ เช่น หาดป่าตอง กะตะ กะรน นอกจากทะเลยังมีเมืองเก่าภูเก็ตที่มีสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสและอาหารท้องถิ่นอร่อยมากครับ แล้วถ้าอยากไปเที่ยวจังหวัดใกล้ๆภูเก็ตล่ะคะ คุณสามารถนั่งรถหรือเรือไปพังงาได้ครับ ที่พังงามีอ่าวพังงาและเกาะเจมส์บอนด์ที่สวยมาก หรือถ้าชอบเกาะเงียบๆ ก็นั่งเรือไปเกาะพีพีหรือเกาะยาวได้ครับ อาหารภูเก็ตมีเมนูไหนแนะนำเป็นพิเศษบ้างคะ มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกต้องชิมหมี่ฮกเกี้ยน เส้นเหนียวนุ่มกับน้ำซุปหอมๆ แล้วก็มีของหวานท้องถิ่นชื่อโอเอ๋วเป็นวุ้นเย็นๆ กินแล้วสดชื่น ถ้าชอบของกินเล่น ผมว่าลองโรตีภูเก็ตก็อร่อยไม่แพ้กันครับ ถ้าไปตลาดกลางคืนอย่างหลาดปล่อยของ หรือถนนคนเดินภูเก็ต จะมีอาหารทะเลสดๆ กับของกินพื้นเมืองให้เลือกเพียบเลยครับ ถ้าใครอยากสัมผัสเสน่ห์ทะเลอันดามัน ทั้งชายหาดสวย อาหารทะเลสด และเมืองเก่ามีสีสัน ภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงคือจุดหมายที่คุณต้องไปให้ได้ครับ หวังว่าจะช่วยให้ทุกการเดินทางของเพื่อนๆสะดวกและสนุกมากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ คำศัพท์ vocabulary เครื่องบิน เครื่องบิน airplane ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบิน flight ticket สนามบิน สนามบิน airport เช็คอิน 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 น้ำหนักกระเป๋า น้ำหนักกระเป๋า baggage weight โรงแรม โรงแรม hotel หมี่ฮกเกี้ยน หมี่ฮกเกี้ยน Hokkien style noodles โอเอ๋ว โอเอ๋ว Phuket shaved ice dessert โรตีภูเก็ต โรตีภูเก็ต Thai Indian style pancake ตลาดกลางคืน ตลาดกลางคืน night market อาหารทะเลสด อาหารทะเลสด fresh seafood ของฝาก ของฝาก souvenir บัตรประชาชน บัตรประชาชน ID card กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทาง suitcase luggage สายการบิน สายการบิน airlines Want to visit Phuket but not confident in Thai? Don't worry. Practice essential travel phrases with us, plus insider tips to make your Phuket trip unforgettable. สบายดีไหมครับ สบายดีไหมครับ How are you ฉันสบายดีขอบคุณค่ะ ฉันสบายดีขอบคุณค่ะ I'm fine, thank you. คุณมาจากที่ไหนครับ คุณมาจากที่ไหนครับ Where are you from ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ Where is the restroom? ช่วยบอกทางหน่อยครับ ช่วยบอกทางหน่อยครับ
Could you tell me the way please ไกลไหมครับ ไกลไหมครับ Is it far ค่าโดยสารเท่าไหร่คะ ค่าโดยสารเท่าไหร่คะ How much is the fare กรุณาใช้มิเตอร์ครับ กรุณาใช้มิเตอร์ครับ Please use the meter หยุดตรงนี้ครับ หยุดตรงนี้ครับ Stop here please อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ How much is this แพงเกินไปค่ะ แพงเกินไปค่ะ It's too expensive ลดราคาได้ไหมคะ ลดราคาได้ไหมคะ Can you give me a discount ข้าวผัดจานหนึ่งครับ ข้าวผัดจานหนึ่งครับ One plate of fried rice please ไม่เผ็ดได้ไหมครับ ไม่เผ็ดได้ไหมครับ Can you make it not spicy คิดเงินด้วยครับ คิดเงินด้วยครับ Check please ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ I don't understand ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ Help เรียกตำรวจให้หน่อย เรียกตำรวจให้หน่อย Call the police please